เลี้ยวขวารถด้านซ้ายมาเร็วไปหน่อยย้อนสอนนิดนึงจะได้ขวามันมีทางจักรยานอยู่นะแบบเนี่ยตามน้องๆปั่นกันนะที่นี่ก็ตามสบายเลยนะครับแบบว่าปั่นแบบสไตล์แบบที่นี่ปั่นไปเลยตอนนี้ก็ต้องให้ลองกินเซนอ๋อเนี่ยพี่ก็ไปยื่นของงบทำเลนสวนอยู่ซี่จะหยุดให้นิดนึงแต่ว่าเขาก็เด็กคนนี้น่าสนใจมาก
สัมผัสได้ว่าพี่อยู่แถวนี้มาแบบจนแบบว่าแบบรู้เส้นทางพวกนี้หมดแล้ว ที่ใช้ตัวเนี้ยขี่ไปตลาด อ๋อครับน่าสนใจ โอ้ว้าว โอ้ครับได้โอ้ว้าว เมื่อกี้ความกดกระดิ่งก่อนที่จะเลี้ยวเข้าซอยนะเช็คว่ามีรถมาจากฝั่งนี้หรือเปล่าอืม